กี้พี่หลิงตื่นเพราะอะไรนะเสียงน้องออม น้องออมทำอะไรนะให้จ้าบอกพี่ง่ายดีแต่น้องตัวไม่ออกเลยนะแบบงงแงอยากกินข้าวเหนียวไปกินข้าวเหนียวแต่ว่าต้องใช้ช้อนนะแสดงว่าป้าเป็นเราอ่ะเอามือจ้องไปแล้วบริต้ากินข้าวเหนียวสักหน่อยมามัมแล้วหน่อยกินจริงแล้วมาบ่นว่าตัวเองเป็นเบาหวานนู่นนี่นั่นน่ะไหนเขาแบ่งหน่อยสิพวกเราเนี่ยไม่ไหวอย่างเงี้ยมันโซเดียมอย่างเงี้ยไหนไปชิมที่เป็นไงบ้างป้าดูสิจริงมันไม่ดีเราคุยกันก่อนว่าการมากองมีความสุขไหมทำงานมีความสุขอย่างไรหรือไม่มีความสุขตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญกับพี่นะเพราะว่าถ้านักแสดงมากองไม่มีความสุขอะงานก็ไม่ดีนะจดเลยอ่ะอันนี้จดไปวันนี้คือจะหนีกองทำไมอ่ะกองค่ะอย่าไปเลยอยู่กับแม่คิดถึงมีหลิงอยู่ให้หลิงอยู่เป็นเพื่อนหนูไม่อยู่แล้วรู้สึกจากเด็กคนหนึ่งนะวันนี้นั่งแบบว่ารีรี่นะคะแจ้งเกิดปิดมากอ่ะมากไหมมากได้กันไหมรีรี่ฉันหมายถึงแบบว่าได้คุยอะไรกันไหมเป็นไงบ้างอะเรื่องเนี้ยเรื่องที่3จริงเหรอหมายถึงแบบทุกอย่างดูแบบเกิดขึ้นเร็วมากพอเราได้ทำงานกับทีมใหม่ก็แบบก็เจออะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยป้าแจ๋วเป็นไงป้าแจ๋วใจดีมากแต่ว่าได้ยินกิตติศักดิ์มาเยอะมากว่าแบบป้าแจ๋วว่าดุมากเลยนะออมต้องแบบทำตัวดีๆแรกๆมานี่เครียดเลยจริงเหรอโดนอีกละโดนแน่อะไรอย่างเงี้ยสักพักหนึ่งเอ้าไม่เห็นดุเลยเขามาชมเธอเยอะมากเลยนะจริงปะแล้วเป็นไงบ้างทำงานกับพี่หลิงเรื่องที่3ก็เหมือนเดิมรู้สึกว่าการที่เราทำงานกับคนเดิมๆอะมันดีตรงที่แบบถ้าเราลงล็อกกันอะมันจะสบายนึกออกปะคือแบบยูไม่ชอบอะไรก็จะรู้กันหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือมีอะไรก็กล้าถามไม่ต้องเกรงใจแบบเฮ้ยโอเคปะไม่โอเคจะได้ไปก่อนอะไรประมาณนั้นอะนึกออกว่าแบบมันกล้าถามกล้าพูดกันมันเลยแบบมีความสบายเดี๋ยวมาดึงปิดไมค์มาหนึ่ง A few moments later ไม่คิดถึงรีบกลับมาได้ไหมล่ะเกิดทันได้เดี๋ยวรีบกลับชีวิตยุ่งมากใช่ไหมมันไม่มีวันไหนที่ออมได้หยุดเลยอ่ะการอยู่3 ชั่วโมงเท่านั้นเองในชีวิตออมจริงเหรอมีเวลาเล่นเกมบ้างไหมไม่มีก็คือกลับบ้านต้องนอนไม่งั้นไม่ทันแล้วนอนไม่พอไม่งั้นมัน4 ชั่วโมง3 ชั่วโมงมันไม่ไหวได้แต่ก็สู้งานนะคะแล้วไปเจอกับหลิงข้างในค่ะบายเดี๋ยวรีบกลับมาพี่หลิงเจอกันได้สวัสดีค่ะชอบจังเลยที่เล่นคู่กับพี่เอ็มอีกแล้วอะอันนี้ผมเล็กไปไหมคะขอโทษค่ะเมื่อกี้หนูเจอลูกแม่ไปแป๊บหนึ่งแล้วนะไปวิ่งไปห้างไงคะเรื่องนี้สบายดีค่ะเล่นเป็นแม่ออนอย่างเงี้ยแม่ออนเล่นยากไหมคะยากมากเลยเพราะว่าหน้าไม่ค่อยเหมือนกันน้องออมเป็นไงบ้างคะไม่ได้นอนเขาโตขึ้นเยอะไหมคะในช่วงที่ผ่านมาก็ยังเหมือนไม่ค่อยโตค่ะพี่จ๋าฝากเอาไปเลี้ยงสักคนไม่มีก็ยังต้องมีใครประกบป้าแจ๋วบ้างพี่หลิงบ้างพี่ทีมงานบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือจะปล่อยไปไหนคนเดียวก็อาจจะอันตรายนิดนึงอันตรายอย่างเช่นแบบปล่อยเดินไปไปไหนเราก็ต้องช่วยกันดูเดี๋ยวแบบอุบัติเหตุกลับมาบ้างแล้วก็ของหายบ้างของหายจะเป็นอย่างนั้นมาฝากตัววันนี้ที่มาตีไทยกองนิดหนึ่งพี่กิ๊กสวัสดีอยากคุยกับคนนี้ที่สุดเลยเนี่ยเป็นไงบ้างคะแม่สวัสดีค่ะเหนื่อยไหมคะช่วงนี้เอากระเป๋าไว้เดียวเอาจริงๆซิไหนแล้วยุ่งไหมคะได้อยู่เรื่องนี้เป็นไงบ้างเรื่องนี้หรอแอบถามช่วงแรกๆก็กินยาพาราทุกวันทำไมอ่ะปวดหัวจากใครปวดหัวจากน้องทำไมน้องออมทำอะไรให้ปวดหัวคนนี้ก็เสียงสูงแล้วก็พูดเวลาเข้าฉากด้วยคาแรคเตอร์แล้วก็น้องออมก็เสียงสูง
โห จริง ไม่เป็นขึ้นอ่ะ ถ้าชีวิตจริงเราเจอเหตุการณ์เนี้ยเรา ถ้าชีวิตจริงก็อาจจะไม่ได้แต่งเลย พี่หลิงช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง แต่พอละครปิดแล้วก็จะมีแบบเวลาทำอะไรมันมีหลายอย่างเลือกเลยอ่ะ พี่ก็ต้องอยากทำอะไรอย่างแรก อยากพักเฉยๆแต่จริงๆไม่แย่นะก็คือ ไม่มันต้องพักว่า สงกรานต์ที่ผ่านมาได้พัก3 วันหลังจากที่ตั้งแต่ปีใหม่ไม่ได้พักเลย ทำอะไรบ้าง3 วัน กลับบ้านใหม่เลยทำบ้านใหม่ที่ขอนแก่น แล้วก็อยู่บ้านทั้ง3 วัน ใช่ไม่ไปไหนเลย ไม่ไปเจอคน แล้วก็ไม่ ไม่พูด ไม่ให้คนไปหาด้วยนอกจากแกม ไม่ได้บอกเพื่อนว่ากลับขอนแก่น ไม่พบเพื่อนไม่ เป็น พบ เป็นตัว secret ของกอนแก่นเลย ตัว secret ขอนแก่นต้องออกกำลังกาย ได้ เอ๊ะ ก็โทษ ใช่ชวนนะแม่แหละ ไม่นะ ดูแลนี่แหละหลิงออม2 คนพี่เจอเยออมแล้วก็ไปห้าง เจอด้วยเหรอ เจอแป๊บนึง ทันด้วย นางวิ่งออกไปแต่ว่า คือเราอะมีเวลาพักประมาณ6 ซีน น้องออมก็เลือกที่จะไปช้อปปิ้งส่วนลิงก็เลือกที่จะนั่งมุมเฉย เป็นการเจอกับป้าแจ๋วครั้งแรกเป็นไงบ้างคะ ๆป้าแจ๋วเก่งนะ แล้วเขาก็ตอนแรกๆเลยอะมีแต่คนบอกระวังป้าแจ๋วนะพี่ดิวเลยคนแรก ให้พี่ดิวเตือนเองเลยหลิง ระวังป้าแจ๋วนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วทำให้เรากลัว แต่จริงๆถามว่าหลิงกลัวไหมหลิงก็ไม่ได้กลัวไม่ได้แบบว่าตั้งแบบว่ากลัวป้าแจ๋วตั้งแต่ตอนแรก ครั้งแรกที่เจอกันก็ดิฟลูที่ช่อง3ก็รู้สึกว่าป้าแจ๋วเป็นคนที่น่ารักนะคือเขาอาจจะเป็นคนที่พูดเสียงดังลดลงอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆในนั้นอะแบบนอกจากคำสอนก็คือไม่มีอะไรเลย แล้วก็ได้ขโมยวิชาป้าแจ๋วมานิดนึง อะไรนะขโมย ขโมยวิชาป้าแจ๋ว อะไรบ้าง แบบกินยา สมมติกินยา มันจะสามารถหลอกกิน ที่ผ่านมาหนูกินจริงเหรอ มันต้องมีช็อตกินจริงไง อ่า แต่ว่าหมายถึงว่าที่ผ่านมาใช่ที่ผ่านมากินจริงเขาจะเอาวิตามินมาให้ก็ไม่มีใครบอกไงเขาก็จะเอาวิตามินมาให้ ถ้าไก่ใช่ปะเราก็ต้องกินจริงอะวิตามินอะแต่ว่ามันจริงๆมันคือยาใช่ไหมแล้วที่ผ่านมาหลิงไม่รู้เลยนะสมมติเดินมันจะมีรางใช่ปะสมมติอยากให้สวยอะต้องเดินแบบเดินยังไงออกยังไงอะไรอย่างเงี้ยป้าแจ๋วก็บอก เขามีวิชาเยอะ เขามีวิชาเยอะเราไม่รู้ไง เลิศอะกำลังจะถามว่าได้วิชาอะไรจากป้าแจ๋วบ้างนอกจากพี่หลิงก็คือพูดขึ้นมาเลย นอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้มีอะไรที่เขาแบบดูแลจี้เราเป็นพิเศษบ้าง เรื่องภาษาเพราะหลิงเป็นคนที่เหมือนวักภาษาไทยไม่เป็นป้าแจ๋วถนัดเลย เป็นวิชาเอกของป้า วิชาเอกของป้าแจ๋วก็เลยสอนเราวัก แบ่งวรรค แบ่งวัก แล้วมันง่ายขึ้นไหม ง่ายขึ้นเหมือนพอเราแบ่งได้ มันก็มีเวลาเหมือนมีวิเทอร์วางมาทำให้เราพูดง่ายขึ้น แล้วก็มีเวลาหายใจ หายใจ งับอากาศ ใช่ อันนี้ก็สำคัญ ดูมีเดี๋ยวนะก็ฉันคุยฉันเวียนหัวกับคำนี้มากเลยเข้าใจหลิงเข้าใจหลิงละ พี่เข้ามาถามเขาเลยเขาจะสัมภาษณ์ประชาชนหลิงเหมือนเดิม เหมือนแม่เลย เหมือนแม่นะอร่อยนะไม่พูด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นละครดราม่าแล้วหลุดมะ หลุดเนี่ยกับ ตลอดเลยอ่ะทำไมต้องอยู่เนาะจริงเนาะ ไม่รู้แค่มองหน้าแม่ก็แบบ คือ ชอบหัวร้อนหน้าพี่ก็ชอบไม่หน้าพี่ตลก พี่เราก็ต้องเข้าใจ หน้าพี่ตลกเหรอ สมมติแบบทำหน้าจอก ถูก แม่จะแบบตาโตๆอ่ะแล้วแบบ พี่รันพี่รันหลุดเรียบร้อย หลุดไม่คือพยายามกล้าแล้วสมมติมีท้องมีคนท้องร้องคือปกติจะปล่อยผ่านใช่ไหม ขำไม่ไหว แม่จะงับทุกอย่างในโลก ใช่ตลกจริงๆแล้วอยู่ดีแบบอยู่ในความเยี่ยวเลยใช่ป่ะอยู่ดีก็ทำไมกันได้อะ ทำกันได้ยกเว้น ไม่ได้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 อันนี้ไม่ได้จริง ถ้าเราสบตาแม่ปุ๊บ เรียบร้อย เรียบร้อย ห้ามสบตาจริงๆนะ ถ้าสบตาปุ๊บคือรู้เลย ไม่ได้เลยไม่ได้ พี่
จริง ก็ยังอยากไปตีไทยครัวพี่อยู่นะ วันนี้ด้วยนะ ได้ ได้ วันนี้ด้วยนะ ลิงไปด้วยนะ ไปบ้านที่ขอนแก่นได้ไหม บ้านคนกันโด กลับบ้านยังไม่บอกใครเลยค่ะ กลับบ้านยังไม่บอก บ้าน เลย เขาไม่มีอะไรสักอย่างเลยนะเขาบอก ไม่เป็นไร ไม่มีอะไรบ้างนะ ไม่มี Wi-Fi ไม่มีเลยนะ คือทำน้ำ พี่นันน้ำอุ่น ไม่ตอนแรกคิดว่ามันมี หัวเอ็นดู คือคิดว่ามันอยู่ข้างใน ลิง เลยวะคอน ห โด รือว่ามันอยู่ข้างในคอนโดมันมีอยู่แล้วให้เรา มีอยู่แล้วคือมันไม่มีตัวเครื่อง แต่มันฝังอยู่ข้างใน มันอยู่ข้างในแล้วพอในบ้านอ่ะมันไอตัวเปิดอ่ะมันมีสีแดงกับสีเงิน เราก็คิดว่าอ๋อมันต้องอยู่ข้างในแล้วพออ่าวไม่มีต้องจะบอกว่าก็เป็นคนที่ต้องอาบน้ำอุ่นเท่านั้นจะร้อนแค่ไหนก็ต้องอาบน้ำอุ่น แปลว่าสงกรารที่ผ่านมา3 วัน นึกว่าเข้าวัด ไม่ได้อาบน้ำหรอ อาบก็คือก็ไปทำแบบทำสวนหรือว่าทำอะไรก็ได้ให้มันร้อนอ่ะ เจอก็อาบน้ำเย็น ใช่ออกไปวิ่ง2 รอบแล้วก็เข้ามาอาบน้ำเย็นข้างนี้อ่ะ ตั้งใจว่าจะไปพัก แต่ว่าถ้าจะอาบน้ำต้องวิ่ง2 รอบก่อนถึงจะอาบลิงเราแปลกๆเหมือนกันเนาะเรามีความแปลก ไม่รู้ว่ามัน ๆเขาโทษยิ่งคนนี้พูดตัวคนเดียว จะไม่จบง่ายๆนะจ๋ามาดูดิพูดแล้วหรือมาก่อนเดี๋ยวเขาอยากเป็นได้ไม่ใช่แล้วจะเอา0%ถูกไหม เหมือนแม่ อ๋อ ถ้าสั่งว่าเอาเหมือนแม่จะจบ ใช่เออ เทคนิคนี่ไง อินโทรเวิร์ดมั้ยเป็นคนอินโทรเวิร์ดมั้ย เพื่อนอินโทรเวิร์ดค่ะถึงขั้นไม่ แม่ก้อยขาเยายออมเป็นเอ็กซ์โทรเวิร์ดไหมคะ นิดหน่อยนะคะเขามีระหว่างบ้างเขามีระหว่างมากกินกับ จะมีแล้วไม่รู้อ่ะคือก่อนหน้านี้รู้สึกว่าออมเป็นเอกพออยู่กับเจ๊แล้วอ่ะ ใช่ เหมือนเริ่มแบบ เริ่มกลายเป็นอินโทรเวิร์ด มีความเป็นอินอะไรยังไงก็ไม่รู้ใช่แต่ก่อนนางแบบไปเที่ยวฉ่ำนะ ใช่ใช่ แล้วจะกินที่หวาน นางเป็นคนออกไปแบบเจอ ไปเจอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไปกินหวาน แต่นี่ขนาดไปขอนแก่นยังไม่เจอเพื่อนเลยอะไม่รู้เพื่อนจะโกรธหรือเปล่า ว่าไม่ขนาดเลยนะเพื่อนเข้าใจ เข้าใจนะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนไม่ไปไหนแล้วอะ เยายออมใช่ไหม ใช่แต่ก็ยังมีความนิสัย extrovert อยู่นะ ยังไงคะ อย่างสมมุติออกงานอะไรอย่างเงี้ยจะรู้สึกได้ว่านางมีความ extrovert มากกว่าเรา มากกว่าเราใช่ป่ะรู้สึกว่า ใช่ เราจะมีรังสีอำมหิตมีรังสีแผ่ออกมาว่าอย่ามาเข้าใกล้ฉันนะ ได้แค่นี้นะพี่เคยคุยกับออมยาวๆแล้วรอบนึงจริงๆอยากคุยกับพี่หลิงมากอยากชวนไปนั่งคุยในรายการบ้างออมเขาบอกว่าเขามีอะไรเขาก็จะพึ่งพาพี่หลิงเยอะมากทุกอย่าง ก็ เนี่ย กันและกันแหละหมายถึงว่าเหมือนก็ซัพพอร์ตกันและกัน พี่หลิงมีอะไรที่โดยที่ไม่รู้ตัวเราแบบพึ่งพาอะไรเยายออมบ้างไหม หมออาจจะในทางไม่รู้เวลาออกอีเวนต์2 คนก็รู้สึกว่าก็ดีนะมีคนเล่นด้วยมันเหมือนแบบพอทำงานคนเดียวอ่ะมันจะมีบางโมเมนต์ที่รู้สึกว่าถ้าไปคู่อ่ะมันก็มีสีสันดีนะอะไรเงี้ยมันก็อาจจะเพิ่มมาอีกเฉดหนึ่งอย่างไปแฟชั่นวีคอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าไปกับออมรู้สึกเหมือนปลอดภัยกว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะรู้สึกมีเพื่อนอ่ะ เหมือนเขา ไปแบบเงา ก็เหมือนเขาพึ่งพากันในบางจุดเช่นยายออมเขามีอะไรไม่มั่นใจเขาก็จะหาเจ้เขาแต่ว่า ใช่เวลาออมไม่มั่นใจหลิงเพิ่งเห็นคลิปงานบอลช่องหลิงเพิ่งสังเกตว่าน้องออมเดินตามหลิงตลอดเลย จริงเหรอไม่เคยรู้สึกเลย คือเราก็เดินไปเราก็มองไปด้วยที่เราแบบว่าโตมาคนเดียวแล้วมันก็เป็น introvert อ่ะแล้วก็เหมือนเราทำอะไรคนเดียวกินข้าวคนเดียวใช้ชีวิตคนเดียวมาโดยตลอดอ่ะเราก็จะมี mindset บางอย่างที่เราแบบทำเองคนเดียว ดูแลตัวเองได้ ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอในคลิปก็คือแบบสมมติเราเดินไปหยิบน้ำต้องเดินตาม เราเดินไปจะถ่ายรูปกับน้องไม่เดินตามอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเพิ่งเห็นเหมือนกัน ว่าเขาก็ติดเราเหมือนกัน ติดเรา เขาก็เพิ่งพาเราเหมือนกันนะอะไรเงี้ยอาจจะเป็นความรู้สึก ปลอดภัย แล้ว พี่หลิงทำไงกับความเป็น introvert พอมาทำงานตรงเนี้ยแล้วแบบโอ้โหไปแฟชั่นวีคไปงานบอลอะไรอย่างเงี้ยมันเจอคนตลอดเวลาเลยอะ
เอาจริงๆเราก็ไม่ได้รู้สึกมั่นใจขนาดนั้นนะแต่ด้วยที่ว่าเรานิ่งอะเราจะเป็นคนนิ่งเนาะ ใช่ใช่ใช่ มันก็ช่วยเราอีกแบบ เวลาเราเป็นคนนิ่งแล้วมันก็ดูแบบไม่แบบฮะแล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ย ก็คือกลับมาอยู่ข้างในกับตัวเองข้างใน ใช่ เดี๋ยวให้พี่หลิงพักแหละ เดี๋ยวไปคุยกับคนอื่น ให้น้องพักก่อนน้องมีเวลาพักนอน ซึ่งคนอื่นขังมา ซึ่งคนอื่นเดี๋ยวแผนกล้องถามว่าพี่กิ๊กไม่ได้เล่นละครมานานๆอะไรมันแบบโดนอกโดนใจให้มันเล่นกับป้าแจ๋วเรื่องเนี้ย ถ้าเรื่องนี้คือมันมีก่อนหน้านั้นก่อน อ่า คือคุณแอนอ่ะ อ่าใช่ เขาติดต่อไปเรื่องคือเรื่องนั้นก็จริง ๆ ก็ลังเลมาก หนึ่งในร้อยป่ะ คือใช่1 ใน 100มันเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือพี่ไม่มีความพร้อมอ่ะหมายว่าตัวเองคิดว่าตัวเองไม่พร้อมเพราะว่าจัดสรรเรื่องครอบครัวไม่ได้ อ่า แล้วทีนี้พอรู้สึกว่าตัวเองจัดสรรไม่ได้ก็ไม่เอาดีกว่า อ่า พอโทรไปยกเลิกแอนก็บอกแอนก็โทรมาอีก ก็คือแอนเตือนนึกออกป่ะ เออ เอาแต่แอนก็แบบคือแบบเฮ้ยมันจะไหวพี่จะไหวเหรอแอนเพราะว่าเดี๋ยวไหนจะภาระครอบครัวลูกอีกนู่นนี่ลูกแกโตแล้วกิ๊กมัน ลูกเธอ ช โต อบ แล้วจ จริ ริ ง ง กิ๊กก็แต่ว่าด้วยความที่เราอาจจะติดลูกบางไม่รู้ไม่จ่าย ลูกเธอดูแลตัวเองได้ดีมากกว่าเธอจากที่จะมี เป็นไปได้เป็นไปได้ ฉันตามอ เอยู่ อก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันจริงๆเราอาจจะจัดสรรได้หรือเปล่า เออ เพราะจริงๆตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่มีตรงกลางไง อ่า จะนึกออกว่า ไปสุดใช่ ไม่มีตรงกลางเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ทำอะไรไม่มีตรงกลางแบบเนี้ยอันตรายตรงที่ว่าเราไม่สามารถจัดสรรเหมือนคนอื่นได้ อย่างจะเลี้ยงลูกกิ๊กก็ต้องเลี้ยงลูกไปเลยทำอย่างอื่นไม่ได้ คือเป็นคนจัดสรรไม่เป็นนึกออกป่ะพอเราจะรับละครแล้วเอ๊ะแล้วเราจะจัดสรรครอบครัวยังไงแล้วครอบครัวจะมีปัญหาหรือเปล่านึกออกป่ะ เพราะคน มัน จะมีปัญหา จะกลัวแบบเอ๊ะแล้วถ้าไม่มีเราคุณพ่อไม่ได้เลี้ยงไงพี่กิ๊กเป็นคนเลี้ยง เราก็ ไม่ใช่เอาจริงๆเราต้องรู้ว่าฐานะครอบครัวเราเป็นคนดูแลเองทั้งหมด แล้วถ้าทิ้งให้พ่อทำไม่ได้แน่นอน มันก็แล้วลูกเราจะเคว้งไหมความรู้สึกลูกจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่สรุปก็ ก็สุดท้ายแล้วก็ตีกันไปตีแล้วไงรู้ว่ามีเรื่องตลกอีกนะพอรับแล้วใช่ป่ะแอนขอเปลี่ยนใจได้ไหม ไม่ได้แล้วกิ๊กไม่ได้แล้วบอกว่าก็แจ็คกี้ไม่สบายพอดีแจ็คกี้ไม่สบายบอกว่าแอนคือเราก็เกรงใจเพื่อนแบบหรือจะลองยังไงดีว่าแอนบอกไม่เป็นไรกิ๊กเดี๋ยวนัดแบบทุกอย่างก็คืออำนวยให้กิ๊กว่านัดกองช้าก็ได้นู่นนี่นั่นที่บอกว่ากิ๊กก็รู้สึกถึงความที่เขาแบบอยากได้เราจริงๆเราก็รู้สึกว่าก็ได้แอนก็ช่วยกิ๊กด้วยแล้วกันเรื่องเวลาอะไรอย่างเงี้ยกิ๊กอาจจะแบบดูเรื่องมากนิดนึงเรื่องเวลาแต่พอหลังๆแต่สั่นได้เนี่ยกิ๊กสัญญาว่าแบบทุกอย่างมันจะเป็นไปได้โดยดีอะไรเงี้ยทุกอย่างก็เลยที่มาจากตรงนั้น พอตรงนั้นมาเริ่มติดลม ทีนี้อยากเล่นทีนี้ไม่อยาก เริ่ม อยู่ ติดลมเริ่มติดลมพอเริ่มติดลมแล้วก็มันก็สตาร์ทติดว่าเราสามารถที่จะแบบทิ้งลูกได้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยคือมันต้องได้ลองก่อนไงใช่ปะล่ะ บางทีก็ต้องให้เพื่อนมาบอกว่าลูกเธอโตแล้ว มันก็จะมีจริงๆบางคนอาจจะแบบว่าจมอยู่กับความคิดตัวเองที่แบบว่ามันไม่ค่อยพัฒนา ไม่ใช่เราเป็นแม่เราก็เห็นลูกเด็กอยู่ตลอดเวลาแล้วในฐานะที่เรามาเป็นคุณแม่ในเรื่องเนี้ยในชีวิตจริงคิดว่าเราจะเป็นแม่แบบนี้มาถ้าลูกแบบวันหนึ่ง ไม่ จริงเหรอ ไม่มีทางด้วย จริงเหรอ จริง เพราะว่ากิ๊กเอาความสุขลูกเป็นหลักใช่กิ๊กจะแบบว่าเน้นเรื่องความสุขเห็นแบบกิ๊กอาจจะดูติดลูกแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอลูกแบบว่ารีเควสมาแบบนู่นนี่นั่นทำอย่างนี้ได้ไหมถ้าเกิดลูกมั่นใจทำไปเลยแทบจะไม่ต้องขอเลยด้วยซ้ำแต่แค่มาบอกก็พอเพราะกิ๊กก็มั่นใจว่าลูกกิ๊กสามารถเอาตัวรอดได้ ในเรื่องเดี๋ยวพอออกไปอ่ะเราไฟกับน้องออมเยอะมาก โอ้ไฟเยอะ เรามีอะไรอยากจะบอก ก็ฝากเนื้อฝากตัว อยากแสดงอะไรอย่างเงี้ยก็เต็มที่กิ๊กก็ไม่ได้แบบว่าพอกิ๊กมั่นใจว่าคนของทางออมกับของหลิงเขาก็โอเคอ่ะเพราะเขาก็รู้ว่าการแสดง เขาอยากดูแหละ ใช่เขาก็คงอยากดูการแสดงของแบบน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ย งั้นฝากถามนิดนึงว่าทำงานกับน้องหลิงน้องออมเป็นไงบ้างคะนี่เป็นการเจอกันครั้งแรก กับหลิงนี่เจอ1 ใน 100แล้ว ใช่ ใช่แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้เท่ากันเท่าไหร่เนาะไม่ค่อยได้เข้ากันเท่าไหร่ก็ไม่มีอะไรนะกิ๊กว่าเด็กๆเขาก็ดูน่ารักตามวัยของเขาอะนึกออกป่ะแล้วเราเคยเป็นเด็กวัยนั้นมาก่อนเพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าใจเขาในทุกเรื่องในทุกเรื่องแบบทุกเรื่องเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นอะไรที่แบบจูนกันง่ายอะไรเงี้ยแล้วยิ่งแบบว่าพอมาเจอนางแม่คนนี้อีกใช่ป่ะก็เคยเล่นละครด้วยกันเคยสนิทกันอะไรเงี้ยพอมันมีลูกปุ๊บเนี่ยเราก็เอ็นดูลูกเขาอะนึกออกป่ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ แล้ว เหมื ใน อน เรื่องต้องไฟกันไหมคะแม่สองแม่ นิดเดียววันนี้แหละ เจอกัน วันนี้เหรอ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าเนี่ยบ้านใกล้กันมากจริงบ้านใกล้กันมากเลยแล้วเพิ่งรู้ จะเอาก้อยไปออกกำลังกาย เนี่ยกิ๊กบอกจะต้องคิ้วไปด้วยเนี่ย เคยได้ยินเสียงคนจำไม่ก้อยไปออกกำลังกาย จะชิมไปบอกว่าให้เนี่ยเดี๋ยวพาขั้นแรกจะพาไปเดินที่บ้านก่อนเพราะว่าที่บ้านสวนใหญ่ก็จะเอาพาไปเดินแล้ววิ่งรอบก่อนเอาแม่ก่อนเดี๋ยวเอาลูกไม่ต้องก็ได้
คิดว่าวัยอย่างเงี้ยไม่ใช่แบบมานั่งเฝ้าลูกอย่างเดียวไงก็ต้องออกกำลังกายพอลูกนี่เราออกกำลังกายได้แล้วเดี๋ยวกลับมาเฝ้าลูกได้ แม้ทีคนอื่นอะพูดได้ทีตัวเองจะไม่ยอมไปเล่นละครมาเห็นปะ ไม่ละครใช้เวลาไงมันทั้งวันทั้งคืนเชื่อป่าวว่ามันใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนแล้วแบบกิ๊กอยู่ในกองนี้ความไม่พอดีของกิ๊กไม่มีจริงๆนะจ๊ะ ยังไง มันน่าเกลียดมากก็รู้แบบเราห่วงลูกใช่ป่ะนู่นนี่เราห่วงลูกพอเราอยู่ในกองปุ๊บเราไม่รับโทรศัพท์ใครเลยนะเว้ยไม่มีการใช้โทรศัพท์ลูกโทรมาก็ไม่รับเลยจนกว่าจะถ่ายเสร็จ จริง ๆ มันมีสิ่งที่เรียกว่าตรงกลาง มันมีนะแล้วเสร็จแบบลูกก็ถามว่าเพราะอะไรทำไมถึงแม่มันมาได้รู้สึกว่าแบบอาจจะแบบว่ากำลังแบบว่าเหมือนกับอยู่กับทุกคนตรงนี้แล้วมันลืมตรงนั้นไปเลยอ่ะมันเหมือนแบบถามเคยเป็นป่ะไม่เคยแน่เลยเป็นนะ พี่กิ๊กเป็นคนอยู่ลิงเป็นเหรอ ดีเป็นป่ะ เวลากินข้าวหรือว่าทำอะไรกับใครอ่ะสมมติอยู่กับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยจะไม่จับโทรศัพท์เลย เห็นป่ะ คือหายไปเลย เป็นคนอยู่กับปัจจุบันตรงหน้า กิ๊กไม่ได้เป็นคนติดโทรศัพท์นะจ๊ะนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยโทรศัพท์ไม่ได้มีความหมายสำหรับกิ๊กมากเหมือนกิ๊กอยู่ตรงนี้กิ๊กก็แทบไม่จับโทรศัพท์กิ๊กก็ไปแล้วออมถามว่าพี่กิ๊กไม่เล่นโทรศัพท์เลยเหรอบอกออมถามเนี่ยบอกพี่ไม่เล่นพี่คุยกับคนดีกว่าไม่ว่าจะต้องคุยกับคน เราก็ไม่งั้นอยู่บ้านฉันก็ไม่ได้เจอคน ถูกไหมล่ะใช่ มีคนพูดเยอะมากเลยว่าพี่กิ๊กอะการแสดงของพี่กิ๊กกับเปลี่ยนไป มึงยังไงอ่ะ ไม่รู้เนี่ยอยากรู้ไง เปลี่ยนรถ เพราะว่าแจ๋วบอก ทำไม เพราะว่า ไหนเล่าสิ ไซโศกในตำนานอะเธอเล่นแบบว่าทุกคนกั้นขำ ไม่ได้ไม่เจอเลยอ่ะ จริงเหรอ จริงเจอคลิปเหรอเจอคลิปปะ คือหลังจากที่หลิงอะไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วหลังจากที่วันนั้นป้าแจ๋วพูดอ่ะ มันขึ้นมา เอาอีนี่ออกไปได้ไหม ยันไม่เคยคิดชั่วทำชั่วอย่างที่คุณอุตส่าห์กล่าวหานะคะอย่ามาเสียงอีกถ้าแกไม่เปิดประตูคุณกิติเขาจะเดินเข้ามาอยู่บนเตียงแกหรือมันไม่มีได้ยังไงเราแบบไร แล้วหลิงเห็นแล้วหลิงรู้สึกยังไงรู้ใช่ไหมว่าที่เราเจอมันน้อยแล้ว จริง เชื่อแล้ว ตอนฟังป้าแจ๋วขนาดนั้นเลยเหรอไปดูคลิปมาโอเค ดูแล คือเรารู้สึกว่าแบบการแสดงของพี่กิ๊กดูแบบสงบลงมาหน่อยนึงปะ แต่เพราะเราแก่ขึ้นเปล่า ไม่รู้นี่ไงมาถามเนี่ย ไม่รู้อันนี้ต้องบอกพี่กิ๊กนะ อันนี้เราก็ไม่รู้ตัวนะเอาจริง ป้าแจ๋วบอกว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่กิ๊กอ่ะเหมือนแบบพุ่งไปข้างหน้าเวลาพูดแต่ละประโยคจะแบบบางทีต้องเทคทุกประโยคเลยอ่ะมันแบบนึกไม่แต่ว่าตอนเนี้ยเมื่อกี้ที่ ส นั่ง งบ ดู ขึ้ อะ นเนาะ เหมือนพี่กิ๊กเข้าใจแบบทั้งหมดแล้วก็แบบพูดแบบสงบลงอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวขอคิดก่อนนะ มีอะไรมันไปเจออะไร ขอคิดก่อนนะ ในการแสดง เจออะไรเหรอ มันมีตรง กิ๊กว่า ตอนที่พี่กิ๊กอะมันจะมีตอนที่อยู่ใต้บ้านอะที่หลิงบอกว่าหลิงไปออกรายการตัวรันอะไปออกรายการมา แล้วตอนแรกอะพี่กิ๊กอะก็คือพุ่งเลยการแสดงพุ่งแม่บอกว่ารันอะไปออกรายการทำไมแล้วแม่กลายเป็นตัวอะไรในสายตาคนอื่นจำได้ปะแล้วสุดท้าย พี่ อะ พุ่งเหรอ พุ่งแต่พอเทคที่3อะพี่กิ๊กเปลี่ยน จริงเหรอ เปลี่ยนเป็นเหมือนแบบเหมือนพอพี่กิ๊กได้เป็นแม่อะมันจะมีมุมของแม่อีก อัน อย่าง หนึ่ง หนึ่งอะที่เพิ่มขึ้นมาเหมือนเก็ตขึ้นมาแล้วก็การแสดงมันก็เปลี่ยนจากที่แบบว่าคือพี่กิ๊กตอนแรกเล่นเป็นว่าเหมือนทะเลาะกันอะแล้วครั้งที่3 เทคที่3 เทคที่3พี่กิ๊กเล่นเป็นทะเลาะกันแล้วก็เล่นเป็นเสียใจอะ อารมณ์ แอบเสียใจอารมณ์เสียใจ อันนั้นน่ะหลิงว่าเป็นเพราะพี่กิ๊กมีลูกก็เลยเข้าใจแล้วก็เปลี่ อาจ ย จะ น มีส่วน มีลูกอาจจะเป็นพี่หลิง ก็เป็นไปได้ จริง ก็เป็นไปได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่รับตอนหลังๆนะก็จะเป็นเกี่ยวกับเป็นแม่ของ เป็นแม่ ลูก อ่ะ แล้วมี ใช่ อารมณ์กับลูก แล้วแบบคือแบบว่า สมมติว่าแบบว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเนี้ย คือน้ำตามันมาเองเลยแบบว่าแบบเหมือนก็แบบ ความรู้สึกมันแบบมาจากข้างในจริงๆอะก็เป็นไปได้เพราะว่าหลังๆเนี้ยเราอาจจะรับบทที่เป็นแม่ แล้วมีลูกที่โตแล้วแบบมีการพูดคุยกันมีการปะทะอารมณ์กันอะไรเงี้ยจากเมื่อก่อนเนี้ยเราไม่ได้อาจจะมีลูกโตแบบนี้ก็ได้ใช่ป่ะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันเป็นหนุ่มสาวอย่างเงี้ยถูกป่ะแย่งผัวคนนั้นแย่งผัวคนนี้เป็นแบบชาวบ้านเลยอย่างที่บอกป่ะมันก็จะแบบอีกอารมณ์นึงแต่พออารมณ์ที่แบบมันลึกๆที่กับอินไซต์กับลูกปุ๊บเนี่ยมันมาเลย มันมีข้างใน มันมี
ประสบการณ์แม่ ประสบการณ์ เป็นไปได้ก็เป็นไปได้เนาะ แล้วเวลาเห็นเขาเล่นเป็นแม่ลูกกับน้องออมตลกดีไหมคะในแม่ก้อยทำคาแรคเตอร์ยังไงในการเป็นแม่ออมในละครกับแม่ออมตัวจริง ยากนะ มันน่าจะยากมาก เฮ้ย เราแม่ก้อยเหมือนออม ทำไม ลืมเหมือนกัน สมมติจะเดินใช่ไหมก็ผิดคู่ ถ้าผิดก็คือผิดคู่อะไรอย่างเงี้ย คือผิดทั้งแม่และลูก ใช่เล่นกับน้องออมรู้สึกว่าคือน้องออมเป็นคนเด็กสมาธิสั้นจะไม่ค่อยฟังก็จริง ก็จริง แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่เข้ากับแม่พี่แม่ก็มีพี่เอ็มมีหลิงออมกินข้าวด้วยกัน ไม่มีใครฟังเลยคือแม่กับน้องออมแบบไม่ฟังคลิปเลยอ่ะพอเอ็ม แม่มีอะไรจะแก้ตัวมีไหมคะ ไม่มีอ่ะ แต่ทีกรนี่ไม่ซีเรียสเนาะ ไม่ สบาย ใช่ สบาย ไม่ซีเรียสคือเหมือนเราก็เคยเจอแล้วก็คุยกัน พอแอคชั่นปุ๊บทุกคนมันก็ต้องเข้าโผล่แล้วอะไรไงนะ ไฟทางอะไรนะ มันสนิทกันนะเนาะ สนิทกันไงติดเมา พี่หลิงมันมีหนึ่งอันที่อาจจะต้องให้พี่หลิงแก้ตัวแล้วแหละเพราะว่าพี่หลิงเป็นคนกินครีมมาตลอดกองนี้มันเกิดอะไรขึ้น อ๋อคินไหม ช่วงนี้ดูติดโซเดียมเหรอวิ่งหาโซเดียมอาหารกองเหรอ อุ้ยช่วงกลับบ้านที่ผ่านมากินแต่ส้มตำกับทุเรียน พร้อมกันเลย พร้อมกันเลย เราได้ทำการวิจัยว่าจริงๆมันอาจจะไม่ควรกินด้วยกัน นี่ไงมีกล้วยในกล่องมันมีกล้วยที่กล้วยไข่ต้มทุกเช้า เอามาบังหน้า แล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นน่ะ ทุกเช้าแต่ยังไม่ได้แกะเลย เอามาบังหน้าหรือเปล่า เอามาบังหน้าหรือเปล่าหน้าพี่กิ๊กก็คือ แล้วก็หลังจากนั้นก็กินปกติ แต่อาจจะมีของตัวเองมาบ้างกินบ้างไม่กินบ้าง ก็แจ๋วว่าเขาว่าเอาอาหารคลีนมาแต่พอมาดูข้าวกองปุ๊บอุ้ยโซเดียมนี่นะเอาอาหารคลีนเก็บแล้วคุณกินโซเดียมค่ะ ก็กินเพราะอาหารของอร่อยไง นี่ สมมติตอนเที่ยงอุ้ยอาหารกองน่ากินอ่ะแล้วก็เก็บของเราไว้ เก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเก็บไป ต ก่ อ อน นเย็นก็น่ากินอีกเก็บไว้กินพรุ่งนี้อีก แช่ตู้เย็นไปก่อน สรุปไม่ได้กิน สรุปอาหารคลีนก็คือกลับบ้านมาจากบ้าน ก็คือกลับไปอยู่ในตู้เย็น ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราก็จะขออนุญาตเดินดูกองไปนะคะ ถ้าสมมติว่ารู้สึกว่ารบกวน พร้อมกลับมาหรือยัง เอาไม้เขี่ยพวกพี่ไปได้ ยัง explore จะปิดกล้องแล้วเหรอคะ ใช่ ป้ายรีบเหรอคะ ไม่ได้มันคือ New Era of กองถ่าย กี่คิวเรื่องนี้ 30 คิว แต่จริงๆถ่ายเราทำมา 28 แล้วก็เผื่อ 2 คิวสำหรับเผื่อถ่าย ทำงานกับหลิงออมเรื่องแรกเป็นไงอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย จริงๆตอนแรกก็ตื่นเต้น เพราะว่าน้องมีแฟนคลับเยอะแฟนคลับก็ตั้งความหวังกับน้องเยอะใช่ไหมเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ยังไงดีเนาะเราถึงทำให้หลิงออมไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่น้องเคยเล่นมา แล้วก็ตื่นเต้นอยู่หน่อยๆว่าจะทำไงกับน้อง แต่พอน้องมาปั๊บโอเคอย่างออมเนี่ยเป็นเด็กที่แบบว่ากระตือรือร้นดี แล้วก็มี energy ดีมากหลิงเนี่ยเขาอาจจะมีปัญหานิดหน่อยเรื่องการใช้ภาษา แต่พอเราทำความเข้าใจกับหลิงว่าหลิงลองฟังพี่นะตอนนี้หลิงต้องพูดจาแบ่งวรรคตอนที่ถูกต้อง แล้วก็ภาษาไทยเนี่ยมันมีลูกเล่นต่างๆนิดหน่อยที่หลิงต้องเข้าใจ คือถ้าหลิงพูดโดยที่ไม่เข้าใจไปเลยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาว่าคนดูก็ไม่เข้าใจสิ่งที่หลิงพูดไปด้วยพอเราแก้ปัญหาอันนี้ให้น้องหลิงได้ปั๊บนางก็สบายนางก็เล่นละครอย่างมีความสุขขึ้นนางบอกว่าแต่ก่อนนางเล่นละครเนี่ยนางไปกองนางไม่ค่อยมีความสุขเพราะบางทีมันไม่มีเวลาที่ ใช่มันไม่มีเวลาที่จะมาทำเวิร์กช็อปทำอะไรเราก็ไม่มีเวลาทำเวิร์กช็อปให้หลิงนะแต่ว่าเราต้องใช้เวลาที่ในกองนี่แหละช่วยเวิร์กช็อปให้หลิงแล้วก็โชคดีที่พี่เป็นคนที่อะไรเรียนรู้กับการรู้จักคนนักแสดงในหลายแบบเยอะคุณประเจ้าเป็นพุ่งกลับมากี่ปีไม่เคยถามคำถามนี้เลยอ่ะกี่ปี ดิฉันเป็นพุ่งกลับประมาณ30 กว่าปีไม่รู้30เท่าไหร่ก็เราก็จะรู้ว่าวิธีการจัดการนักแสดงในแบบต่างๆเป็นยังไงอะไรแบบนี้บางคนก็ต้องการยาแรงบางคนก็ต้องการยาเบายายออมก็บอกว่าเนี่ยหนูตั้งใจมาเจอป้าแจ๋วแบบดุโดนแน่เลยบอกว่านางบอกนางป้าแจ๋วใจดีนะใช่เพราะมันเป็นเด็กหญิงคนแรกๆที่บอกว่าป้าแจ๋วใจดีไม่จริงๆน้องเป็นคนที่อย่างที่บอกน้องมีของอยู่แล้วเพียงแต่ว่าใครจะดึงเอาส่วนศักยภาพที่ของน้องมาใช้ได้เท่านั้นแหละเราคุยกันก่อนว่าการมากองมีความสุขไหมทำงานมีความสุขอย่างไรหรือไม่มีความสุขตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญกับพี่นะเพราะว่า
ถ้านักแสดงมากองมันไม่มีความสุขอะงานก็ไม่ดี อุ้ยจดเลยอ่ะอันเนี้ยจดไว้ จริงจริงจริงน้องจ๋าเพราะว่า แล้วมันจะเช็คยังไงว่าเขามีความสุขไหม มันจะดูจากการแสดงของเขาบางทีเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยตื่นเต้นหรือสนุกกับบทบาทที่เขาได้รับ แล้วถ้าสมมติเราเจอวันแบบนั้นเราแก้ไขยังไง ต้องเรียกมาถามอันนี้ก็มีวันที่เราเรียกมาคุยกันเลย ส่วนมากเราจะใช้เวลาช่วงพักกลางวันกินข้าวเราจะกินโต๊ะเดียวกัน ไม่แยกกันกินเราก็ ได้เหตุผลที่บางทีต้องเอานักแสดงกับผู้กำกับกินข้าว ใช่ มีโต๊ะให้เขาได้พูดคุยมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเรา ไม่ใช่เมาส์ไม่ใช่ชิดแชทอะไรแบบนั้น เป็นสิ่งที่เราต้องบอนดิ้งกันเนาะเพื่อความเข้าใจ วันนี้อ่ะวันนี้อาหารกองเนาะ ใช่ ถ้าอาหารกองเรามีขนมจีนน้ำยาปลาน้ำยากะทิแล้วก็แกงเขียวกับขาดไม่ได้ไข่ต้มก็ไข่ต้ม แล้วเธอต้องเลือกน้ำไหนคะ ที่กำลังอยู่แต่อันนี้ จริงๆเธอกะว่าจะกินทุกน้ จอบ ำเพราะคราวที่แล้วก็เป็นอย่างนี้ ชิมก่อนเนาะว่าอันไหนโซเดียมเยอะสุดก็เลือกอันนั้นเลยล่ะ ใช่โซเดียมคือเคร่างกายหัวใจ ทำไม และนี่คือมั่วบ้านงานของจริงครับ เนี่ยพวกบ้านกัน จริงมันต้องทำอย่างนี้ แม่ด่านะเราก็ไม่ได้ต้องใช้กันเลย นี่ดาริก้าแสดงออกยังไงคะ อันนี้แต่งลุคอะไรมา แต่งนุดน้องมีนอยากแต่งอะไรก็แต่ง วันนี้มีดอลลี่อายพรุ่งนี้ไม่มีละเพราะขี้เกียจเขียน อ้าวเหรอเหรอ ไม่เขียนทุกวันแต่ว่าวันไหนจ้างวันไหนไม่จ้างแค่นั้นแหละ แล้วแต่อารมณ์ เมื่อกี้พี่หลิงตื่นเพราะอะไรนะ เสียงน้องออม น้องออมทำอะไรนะ พี่จอบอกเพลงอะไรดี แต่น้องออมดูไม่ออกเลยนะประมาณนี้ รู้ตัวไหมคะว่าทำเขาตื่นอะ คือไม่จริงๆอ่ะได้ยินเสียงทุกคน แต่จริงๆอ่ะคือได้ยินเสียงทุกคนคือทุกคนคุยกันแบบ คือก็คุยกันปกติอ่ะ หล่อนโดนผีอ้ำหรือเปล่า แต่น้องเสียงน้องออมจะโดดขึ้นมาเหมือนหูตึงอ่ะเคยเห็นคนหูตึงพูดปะ คือมันเสียงดัง ก็ เล จะ ย แบบพิวเสียงดังอ่ะนึกออกปะงอแงอยากกินข้าวเหนียวไปกินข้าวเหนียวแต่ว่าต้องใช้ช้อนนะถ้าเป็นเราอ่ะเอามือจ้วงไปแล้วปั้นเป็นวงกลมเลยตอนนี้นอกขาบริต้าอยากเปลี่ยนชุดเลยหรือเปล่าบริต้ากินข้าวเหนียวสักหน่อยมามัมสักหน่อยป้ากินอะไรเนี่ย อาหารสุขภาพไง ต้องการโซเดียมในการลิงโด อุ๊ย การโซเดียม อาหารขยายม้าตาของกองถ่าย โอ้โหเมื่อยามที่เรารู้สึกเหนื่อยล้าเมื่อยามที่เรารู้สึกท้อแท้โซเดียมจะช่วยเราได้ มากินนี่แล้วมาบ่นว่าตัวเองเป็นเบาหวานนู่นนี่นั่นน่ะ โตัวยาสิคะ ดูดีเนาะไหนมาแบ่งหน่อยสิ พวกเรา ไม่ไหวเลยสิเนี่ยไม่ไหวอย่างเงี้ยมันโซเดียมอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปชิมที่เป็นไงบ้างป้าดูสิดีไหมมันไม่ดีเดี๋ยวมันบวมหน้าบวมออกจออย่างเงี้ย ดีไหมดีไหม ดีนะ และคนไม่เข้าใจว่าทำไมเราชอบมากองถ่ายเนาะ คิดว่าเราไม่มีกินแบบนี้นะ ไม่มี ไม่มีเพื่อนกินด้วย การมากองอ่ะคือการกินน้ำอัดลมขนมหลวงแล้วบะหมี่กึ่งใช่ที่อยู่บ้านเรา หกให้ฝากแม่ไว้ก่อน ไม่ฝากแม่ไว้ แม่ไว้หน้าเซนนี่แหละนะเข้าตรงนี้หลายซีนกันนะแม่กินแบบนี้ว้าว นั่นแหละ ว้าวแล้วเห็นไหม เห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้นั่นแหละที่หยิบขึ้นมาถูกต้อง น้ำปลาหวาน เป็นของสาวขอนแก่นชอบกินแบบนี้ เสียชีวิตเสียชีวิตขอบอกก่อนจะบอกแล้วว่าสิบชีวิตจะไม่เชื่อ พี่หลิงเป็นอะไรเปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวเยอะเปรี้ยวเนี่ย เป็นเปรี้ยวมากเมื่อกี้กินโอ้โหเปรี้ยวมาก โอ้ my god โอ้ my god ถ้าแอบถามถึงจุดอ่อนและจุดแข็งของหลิงกับอ่อนดีกว่านะวันนี้ที่เขาทำงานกันมาเรื่องนี้เรื่องที่ถามถ้าให้ก็จะเล่าถึงจุดแข็งกับจุดแข็ง จุดแข็งเนี่ย พี่หลิงกับพี่หลิง
พี่หลิงจุดแข็งก็คือจริง ๆ แล้วพี่หลิงเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็เข้าใจอะไรง่าย แต่พี่หลิงดันมีจุดอ่อนเรื่องภาษาจุดอ่อนของพี่หลิงเนี่ยมันเลยทำให้พี่หลิงเนี่ยไปช้ากว่าในการทำการแสดง คือเข้าใจทุกอย่างแต่มันเอาออกมา แสดงออกมายากเพราะเวลาจะพูดมาก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ตัวเองพูด บางทีเราต้องปรับภาษาให้ใหม่อะไรแบบนี้เพื่อให้เข้าใจหรือแบ่งสิ่งที่สำคัญคือแบ่งวรรคตอนให้ดี ซึ่งภาษาไทยแบ่งวรรคตอนสำคัญมากจริง มากเพราะว่าพอมีวรรคตอนปั๊บหลิงจะเข้าใจสิ่งที่พูด แต่ตอนแรกหลิงพูดติดกันเป็นพืชหลิงจะไม่เข้าใจเลย อันนี้คือข้อดีของหลิงที่เวลาเรากำจัดข้อที่เป็นจุดอ่อนของหลิงไปแล้วเนี่ยหลิงมันจะชูตรงนี้ขึ้นมาชัดเจนหลายเรื่องที่คนบอกว่าอุ๊ยพี่หลิงเล่นแข็งไม่หรอกหลิงไม่ได้เล่นแข็งหลิงมีข้างในแต่เขาไม่เข้าใจสิ่งที่พูด อันนี้แหละมันคือปัญหาของเขาส่วนของน้องออมนั้นน่ะจุดแข็งของน้องออมคือน้องออมเข้าใจอะไรง่ายมากเพราะน้องออมถนัดภาษาไทยอยู่แล้ว พูดได้เร็ว แต่จุดข้ออ่อนของน้องออมก็มีอยู่จุดอ่อนก็คือพูดเร็วเกินไปจนกระทั่งพูดผิดเองตลอดเวลา ปากไปมันไม่ทันหัว ถูกต้องปากไม่ทันหัว โอ้โห ลืมไปแล้วแต่หัวคิดไปแล้วแต่ว่าปากไปไม่ทันปาก นี่ขนาดก็พูดเร็วแล้วก็ยังไม่ทัน ใช่ ไม่ทันความคิด ซึ่งเราต้องบอกว่าออมเล่นให้ช้าลงนิดนึงพูดก่อนพูดเนี่ยให้คิดอะไรในหัวที่เป็นไดอะล็อกนั้นก่อนแล้วค่อยพูดออกมามันเป็นจะช้า มันเป็นเด็กพูดปราดอะนะยี่ห้อ ใช่ แต่ข้อดีของทั้งคู่ก็คือทั้งคู่สามารถทำการแสดงโดยที่ไม่มีเอ๊ะอะกับเสื้อผ้าหน้าผมใดๆทั้งสิ้น ไม่มีเรื่องมากอะไรเลย ไม่บางทีชุดโป๊ไปเราต้องบอกว่าอันนี้โป๊ไปพี่ขอปิดนิดนึง เพราะว่าหนูว่าเขาเชื่อใจว่าป้าทำดูแล ใช่เรามีความรู้สึกว่าในตัวละครที่เขาอธิบายอะตัวละครแต่งตัวโป๊เราก็เรียกชุดโป๊มาแต่ว่าพยายามหาทางทำยังไงก็ได้ให้ภาพที่ออกมาดูไม่โป๊มากแต่คนดูรับได้ว่ามันโป๊ให้ฝากละครเรื่องนี้ค่ะ ก็อยากจะให้ดูละครเรื่องนี้ในฐานะเป็นละครสนุกเป็นละครที่เกี่ยวกับความรักเป็นละครที่เป็นละครละครละครน่ะ ป้ากลัวอัดซีรีส์กับละครป้ากลัวมันเหมือนว่ามันจะดูเป็นละครเกินไปอะไรเงี้ย ไม่กลัวเพราะจริงๆแล้วซีรีส์กับละครเหมือนกันเหมือนเราไปดูเกาหลีอะเกาหลีก็มีความเป็นละครสูงมาก แต่เราไม่เรียกเขาว่าซีรีส์จริงๆมันคือละครเหมือนกันแล้วเราไม่กลัวเลยเพียงแต่ว่าเรื่องนี้มันมีเนื้อหาเยอะ เพราะฉะนั้นบางทีบางส่วนบางอย่างมันอาจจะขาดหายไปโดยที่แฟนละคร GL อาจจะต้องการอย่างนี้แต่อาจจะมีน้อยเกินไปอะไรแบบนี้ก็ขอโทษด้วยเพราะว่าจริงๆแล้วเราพยายามจะทำทุกอย่างให้มันอยู่ใน12ตอนเนี้ยแต่ว่ามันแน่นไปหมดแล้วอะเรื่องมันเยอะใช่